แล้วเราต้องทำกำแพงกั้นมันสิเราต้องทำกำแพงกั้นน้ำ อุ้ยน้ำมันเดี๋ยวป๊าเพื่อนอยู่ป่ะมาแล้วมีน้ำไหลเยอะมากเลยอ่ะใช่ทำกำแพงกั้นน้ำเร็วมันติดช่วยด้วย เร็วมาแล้วตบดิเจ๊ใหญ่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะแล้วเหมือนโรเมนเลยอ่ะเจ๊จะเสร็จแล้วโรเมนเลยอ่ะ สโนว์แมนเหรอ เสร็จแล้ว ยัง โรเมน สโนว์แมนเหรอ เดี๋ยวแล้วเราต้องตั้งวานใหญ่ตรงที่ได้ใหญ่เลยมีรูด้วยน้ำมา มีรูด้วยเหรอ แล้วปูอยู่ไหนอ่ะอยากปูเสร็จแล้วแต่อยากตั้งรูปูอ่ะ นี่เหรอ เจลนี่ไงปูมาแล้วนู่นปู มาแล้วโอ้โหทลาย อะไรนี่บ้านเราไม่ปังอ่ะอะไรบ้านเราปังไหมบ้านพี่เจปังไหมอ่ะ พังเปล่า ไม่น้ำไม่ปังโอ้ดูน้ำดิน้ำมันเป็นมันนี้ใส่ดิเอาดิไม่รู้อ่ะน้ำมันไหลมันนี้มาช่วยกันโอ้น้ำทำไมน้ำเยอะอ่ะ นี่ไง อ้าว ปลารู้แล้วปลาจะต้องตั้งตรงนี้ มาแล้วนะ ตั้งมันใหญ่เลย น้ำมันไหลน้ำใหญ่ ใหญ่เปล่า ใหญ่ เอาเฮียรวมกันดีกว่าดีป่ะรู้ก็เฮียรวมกันดีกว่าดีเปล่าเฮ้ยเฮียใหญ่กว่า แล้ว เฮียใหญ่กว่าแล้ว เกิดนี้เล็กใหญ่ไหม มันใหญ่เล็ก ใหญ่ เล็ก เมื่อตอนไปแล้วเอ้า ไม่ถึง ไม่ถึงมันเล็กนิดเดียวมันไม่ถึงเดี๋ยวต้องเอามันใหญ่เฮ้ยใหญ่แล้ว มันก็มา โรตะกู้เดี๋ยวมันมาเอง น้ำสักครู่อ่ะ มายังอ่ะไม่รู้อ่ะหมายังไม่ยังนี่อันใหญ่เลยเหรออุ้ยมาไม่ทันเมียวนี่ไง เจทำอะไรอยู่ครับ ตั้งบ้านครับ นี่อ่ะของหนูก็เฮียรวมกันแล้วรวมกันยัง เหมือนปลาเลยอ่ะ ฮะ เหมือนปลาเลยนะ ทานเหรอ มารอปอดได้หน่อยเสร็จแล้ว มันจะต่อตู้ทัน นี่ไง น้ำมายังเนี่ย ไม่มาแล้วน้ำไม่มาแล้ว ได้เย้อันนึงหลังนึง เร็ว น้ำใหญ่น้ำมาแล้วดึงพอแล้วไม่เอาเดี๋ยวไม่รวมกันใช่ไหมอ่ะ ไม่ได้รวมนี่ไง หนูทำเป็นกำแพงไงลูก เอาน้ำมันรวมส่งที่เจทำไมอ่ะ ไม่ได้รวม รวมหนูเอาไปตรง โอ้ยพี่ป้าเจาะรูด้วย ไม่เอาไม่กดดู เอามันก็มีทางเชื่อมเลย ดูดิดูปู ไม่เอาละไม่เจาะละคุย น้ำไม่มา น้ำมาเต็งเลยน้ำมาเต็งเลย เดี๋ยวมันก็มาลูกหนูอันนั้นคือน่าจะลูกใหญ่อยู่ สร้างมาน้ำมาไม่ถึงทำไง น้ำ นั่นมีขึ้นใหญ่อยู่กำลังขึ้นใหญ่กำลังมา มีเจตรงใหญ่ไหม มาแล้วโอ้โห ถล่มไหมอ่ะ ไม่ถล่ม โอ้นี่ไม่ตรวจด้วยน้ำมีน้ำเยอะครับช่วยหน่อยเดี๋ยวเอา
อะไรนะโอ้โหย เอาทลายแล้วเฮ้ยมีปลาเนี่ยปลาจับมันสิ จับดูปลาด้วย มีปลามาเปล่าดูสิ ไม่มีปลา ก็ต้องมีปริมาณมาแล้ว ว้าว โอ้ บ้านเราเปล่าไหมค่ะ ไม่ถ่าย ทำไมอ่ะ แข็งแรง มันมีปลาอยู่นี่ไหมนี่จะเป่านี่จะมีน้ำเลยคนจะลงน้ำในไข่ให้มันเนื้อถึงขึ้นไปเลยให้น้ำลงมาแล้วนี่น้ำมันเราต้องรีบมา นี่ชิ้นใหญ่มาชิ้นใหญ่มาแล้ว โอ้ อ้าวตังเลยตังมันเป็นแบบอันนี้ไปเจอจังหวัดชันโอ้มันมีรูปูด้วยอ่ะอุ้ยมันอันนั้นดิ มาแล้วโอ้โหทั้งแง่ไม่ฟังด้วยอ่ะอ้าวทำไมตรงน้ำไม่ฟังอ่ะไม่ฟัง พังมาแล้วพังหน้า ฟัง พังหน้า ไม่ฟังอ้าวไม่ฟังด้วยอ่ะเอาเฮ้ยสี่อันฟังไปแล้วเนี่ยสี่อันฟังไปแล้วอ่ะว้าวอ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 ้าว ยา ปากตายพังแล้ว โอ้ไม่เหลือเลย ไปหมดเล ไม่ ย เหลือเลย หมดแล้ว ตัวดีเจมีเยอะ กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติ แน่ หมดเลย ไปแล้วหมดเลย จบ ดีเจมี จบข่าว สร้างใหม่ น้ำอากาศมันตกลงไปแล้วเรามันระเบิดเลยอ่ะได้ไหม ใช่ ระเบิดแล้วมันระเบิดแต่ถ้าอันใหญ่อ่ะอู้ สร้างใหม่เหรอ ตาดีเจติดโอ้ย สร้างใหม่เหรอ เอาตาลุกขึ้นมาเลยได้ครับว้ายมันหนักเอ้ยอันนั้นลูกไม้เอาเนี่ย ถ้ามันเล่นทรายดีแล้ว เพราะว่าทรายมันหาเล่นยาก เฮ้ย สระน้ำไม่เล่นที่ไหนก็ได้สระน้ำไม่เล่นสวนน้ำก็ได้ทรายเล่นได้เยอะ ใหม่แต่เล่นจะเยอะ ใช่สวนน้ำหนูไม่เล่นสวนน้ำยักษ์ก็ได้ใช่ไหม ใช่มีรูปูด้วย ท อ่ะ รายไม่มีให้เล่นเท่าไหร่ ฟ้ามีรูปูด้วยเนี่ยรูปูมา มา น้ำมาใหม่ยังไง น้ำยังไม่มาแต่ครับ ที่เจอดาวหลุมนี่เนี่ย มาเร็วเดี๋ยวมันมาอีก เดี๋ยวมัน ขึ้น มา ยักษ์ เย มา อะ อีก โอ้ยได้ ไปแล้ว โดนทำร้ายนะ ถึงไหมถึงไหมถึงไหม โอ้ยถึงด้วยโอ้ยแต่ไม่โดนไม่เป็นไร ส่งดีเจไม่ยหลงเมื่อกี้แค่ส่งดีเจไม่ยหลงด้วยอ่ะ โอ้โหเละเทะ เอาดีเจไม่ยหลงอ่ะหล่นนะส่งดีเจจะหลงไหม มา ทำไมอ่ะ แรงไง ส่งดีเจไม่สั่งแรงอ่ะส่งดีเจเยอะไหม ไม่เยอะหรอก นิดเดียว ใช่เป็นต้อยร่อย นิดเดียวมันไม่พังนะ พังเดี๋ยวพัง เดี๋ยว เราทำให้พังป่ะเราทำให้พังกันป่ะ นะ เราทำให้พังกันไหม นี่ โอ้ เอาอีกอันนึงมันเปิดลงไปแล้วไม่เต็มนอนไหนอ่ะน่ะนอนไม่โซนอ่ะอุ้ยเจ็บตั้งนึงเอาเยอะๆเหรอได้ได้นี่เอาเยอะๆเลยจุ๊ยเฮ้ยจุ๊ยบอตอนเอาดูนี่เอาปืนมันหล่มไหมปืนมันหล่มไหมอ่ะไม่หล่มมั้ง ขนมเปล่า ลองดูว่าจะเพราะมันห ขอ ล่ ง ม พี่ตรง ไม่ นี้ต้องไปก่อนแน่ ฮะ
ต้องตบให้มันแน่นๆหน่อย แต่เจนโดนตัวนี้น้ำมันไหลนิดเดียวหรอเนี่ยมาแล้วฮะมันอันเดียวมันจะหลงเนี่ย พัดลมจี เราปืนตกอันมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไม่ถึงฝั่งด้วยป๊าดูดิป๊าดูดิมันเสร็จแล้ว มันอี ฮะ มันอี มันเหมือนไอติมแดง ถ้าหนูกินอีอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบกินไอติมไง แล้ว แล้วหนูชอบกินอีไง